สวยหนาสวยหนาหมอกที่ใส่อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าไปเด้เฮ้ยไปไหนเกิดที่ไหนไปไหนIs that sugar cane? Is that sugar cane? No, bamboo. Oh, bamboo. Sao mới đi được nhỉ? Nằm nó mất ăn. Why is it so itchy? Because outside you have like a same like a what you call same like a thistle but not thistle smaller. Fiberglass. No, Well, smaller. อันนี้ตั้งแต่ที่แรกเขามันนอนย้ายไม่ได้มันขึ้นสูงกันหน่อยเดียวมันสวยนอนใหม่มันขึ้นจนมันจะเป็นใบแล้วมันสวยเดียวตัดไปแล้วกันเดี๋ยวก่อนใหญ่ เป็นนอนน่ะสิเอาไปบ่ได้ตรงหัว This one better. This way better. no, I mean like, can't you like cut the inside? What do you mean? You want to see the inside? Or like cut the inside of there. If the outside's so that? tough, No, why not? that's it. Because we have to see this one we eat, you know, like if it's too hard, mean we can't chew it. We have to see if we can do it. Oh, the outside's too hard, right? Yeah, that's done. No, And this just- one done. แล้วล่ะแม่ โอ้โหตะเกียบ คือเอาซ่อนไว้ในหันนะ เก็บค่ะด้านนอกเขาใส่เตาใส่ฟืนโอเค Oh, sting. Can you move a little bit back?
ท่อันนี้เท่อันนี้นะ คนไหวคนอย่างที่มันเป็นคนอ่ะคน ได้ลุง ยังขึ้นไปลูกใส่หลายที่สุดเลยพอแล้วโอเคใส่หลายได้สุดเลยเดี๋ยวสิคนดอกหอมลงหอมผักกระเทียมบ้านหน้าบ้านนอกถามมันตี้มันจะกินบ่กินไหม Do you want those cake want to try ให้มันลองนะให้มันเลือกกันเนี่ย เขามันเลย สิเป็นคนไล่มันหนีแบบนี้ มามาน้ำพริก รายดี น่าจะเข้าใจนี่น่าพูดกับแม่อย่างนี้หลายครั้งแล้วนะ